สวัสดีค่ะโปโกคราฟต์ค่ะวันนี้โปโกจะมาชวนทำพวงกุญแจผู้ประดับที่ออกแบบจากคาแรคเตอร์ของราพันเซลหนึ่งในเจ้าหญิงดิสนีย์อุปกรณ์นะคะวิธีทำตัดได้ไหมประดิษฐ์ยาว30เซนติเมตรใช้ไหมพรมหรือว่าใช้ได้อะไรแทนก็ได้นะคะแบ่งไหมตามที่เราต้องการโปโกะใช้รอบวงประมาณ4เซนติเมตรอย่าลืมหวีเพื่อไม่ให้ไหมพันกันด้วยนะคะจากนั้นนำปลายข้างหนึ่งมาลอดผ่านห่วงจับทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วก็มัดด้วยหนังยางตรงนี้เราไม่ต้องมัดแน่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาหนังยางออกนำริบบิ้นดอกไม้มาเย็บติดข้างๆได้ของเราขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถักเปียโดยเราจะนำเอาริบบิ้นดอกไม้มาถักไปด้วยเมื่อถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเราก็ใช้ด้ายสีเดียวกันมามัดต่อไปโปโกะจะทำโบมาติดตกแต่งโดยใช้ริบบิ้น3ขนาดนำริบบิ้น2ชิ้นที่ความยาว10เซนติเมตรมาวางทับกันเอาปลาย2ด้านมาประกบกันเป็นวงแล้วก็จับตรงกลางให้ทั้ง2ด้านเท่ากันจากนั้นเย็บนำริบบิ้นเส้นเล็กที่ติดกาวแล้วมาพันคาดตรงกลางแล้วนำมาติดตกแต่งที่ผู้กุญแจผมเปียสุดท้ายเราก็ติดจี้รูปมงกุฎและของประดับตกแต่งอื่นๆทีนี้พวงกุญแจผู้ประดับที่โปโกะได้ดีไซน์มาจากทรงผมของราพันเซลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าชอบคลิป DIY ในแบบของโปโกะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe
พื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Poco Craft ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ